โอเคเพื่อนเหล่านักเดินทางผมมีคำถามมาให้คุณชอบช่วงไหนของการบินที่สุดเครื่องขึ้นลงจอดหรือตอนที่เครื่องบินของคุณไต่ระดับความสูงไปเหนือเมฆวิวสวยมากเลยล่ะแต่คุณเคยสงสัยไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเครื่องบินไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเอาล่ะถึงเวลามาหาคำตอบกันแล้วแต่ก่อนอื่นช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าคุณเคยอยากจะบินขึ้นไปสูงกว่านี้บ้างไหมมีเหตุผลอยู่3อย่างที่ว่าทำไมเครื่องบินถึงบินในระดับความสูงปัจจุบันอย่างแรกคือการประหยัดต้นทุนยิ่งมันบินสูงแค่ไหนก็ยิ่งไปเร็วและยิ่งถูกลงเท่านั้นซึ่งโมเลกุลของอากาศเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นแบบนี้เมื่อเครื่องบินสูงขึ้นจะมีอากาศน้อยลงที่กดลงมาจากด้านบนซึ่งทำให้โมเลกุลของอากาศกระจายออกและลดความหนาแน่นของอากาศลงผมอยากให้มาลดความหนาแน่นของผมบ้างจังเลยในขณะที่มีเครื่องบินบินผ่านบริเวณที่มีโมเลกุลของอากาศน้อยลงมันจะต้องทำการปรับความเร็วเพื่อรับอากาศเพิ่มขึ้นในการคงให้สามารถลอยอยู่ได้เพราะการลดความเร็วอาจจะทำให้เกิดเหตุเครื่องบินสูญเสียแรงยกร้ายแรงขึ้นมาได้ซึ่งคุณอาจจะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนก็ได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องนี้อีกรอบถึงเวลาที่น็อตเข้ามามีบทบาทแล้วล่ะไม่ใช่น็อตที่เป็นอุปกรณ์การช่างอะไรแบบนั้นนะ แต่น็อตในที่นี้เป็นหน่วยวัดความเร็วลมลองจินตนาการว่าคุณปีนขึ้นไปสูง 1,220 เมตรคุณจะมองเห็นตัววัดความเร็วลมชี้ไปที่250น็อตเมื่อคุณขึ้นไปถึงความสูง 11,600 เมตรแล้วคุณดูไปที่มันอีกทีมันก็ยังคงอยู่ที่250น็อตอยู่ดีแต่เมื่อคุณไปดูความเร็วอากาศจริงๆของเครื่องบินซึ่งถูกวัดผ่านเครื่องยนต์มันจะชี้ไปที่450น็อตละดังนั้นเมื่อเครื่องบินยิ่งบินเร็วในที่ที่ยิ่งสูงเท่าไหร่มันจะใช้เชื้อเพลิงน้อยลงแถมนำคุณไปยังจุดหมายเร็วขึ้นอีกต่างหากวินใช่ไหมล่ะอีกเหตุผลหนึ่งคือความสะดวกสบายเครื่องบินเจ็ตส่วนใหญ่จะคงระดับความสูงไว้ที่ 1,700 เมตรถึง 12,800 เมตรสภาพอากาศต่างๆที่เราพบเจอกันทุกวันปกติจะอยู่ในระดับความสูงประมาณ 1,700 เมตรคุณพอจะเดาออกแล้วหรือยังทุกๆอย่างเช่นพวกเมฆหลุมอากาศฝนอากาศแย่ต่างๆจะอยู่ใต้เครื่องบินหมดเลยทำให้พวกเรามีเที่ยวบินที่ลื่นไหลไปถึงจุดหมายได้อย่างปลอดภัยและสุดท้ายเหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของทุกคนยังไงล่ะลองคิดดูว่าถ้าเครื่องบินอยู่ที่ความสูง 11,900 เมตรแล้วมีเหตุอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์นักบินจะมีเวลาแก้ปัญหาและติดต่อกับผู้ควบคุมก่อนทำการลงจอดฉุกเฉินเครื่องบินสมัยใหม่ทั้งหมดมีการตอบสนองกับเหตุเครื่องยนต์ล้มเหลวได้ดีมากผู้คนส่วนใหญ่อาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าเครื่องบินสูญเสียเครื่องยนต์ไปแล้วมันจะตกแบบหัวปักพื้นแล้วก็โชคดีนะที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเมื่อเครื่องบินสูญเสียเครื่องยนต์ไป1เครื่องมันจะทำการร่อนลงโดยทุกๆเมตรที่เครื่องลดระดับลงมันจะเคลื่อนไปข้างหน้าได้ 16-17 เมตรทำให้กัปตันมีเวลามากพอในการนำเครื่องบินลงไปที่สนามบินใกล้ๆหรือทำการลงจอดฉุกเฉินดังนั้นตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าการบินสูงทำให้เราผ่อนคลายประหยัดและปลอดภัยกว่าแล้วทีนี้มันจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าเครื่องบินพวกนี้บินสูงและเร็วกว่านี้ก็นะมันค่อนข้างจะซับซ้อนกว่านั้นนะสิตามที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ว่าความเร็วของเครื่องบินจะเร็วขึ้นเมื่อโมเลกุลของอากาศน้อยลงหนึ่งในเหตุผลหลักๆที่ทำให้เครื่องบินเจ็ตไม่สามารถบินสูงกว่านี้ได้คือแรงลมผ่านเครื่องยนต์ที่ไม่เพียงพอลองคิดถึงเวลาที่คนปีนยอดเขาเอเวอเรสต์ยิ่งปีนยิ่งสูงยิ่งมีออกซิเจนเข้าไปในปอดน้อยลงเมื่อออกซิเจนไม่เพียงพอร่างกายคนเราก็ไม่สามารถทำงานได้หลักการเดียวกันนี้ก็สามารถนำมาอธิบายเกี่ยวกับเครื่องยนต์ของเครื่องบินได้มันต้องการออกซิเจนที่เพียงพอผสมกับโมเลกุลของอากาศในการเผาไหม้เพื่อผลิตแรงผลักในขณะที่ความหนาแน่นของอากาศน้อยลงแรงผลักของเครื่องยนต์ก็เป็นไปแบบเดียวกันลองหวนคิดถึงครั้งแรกที่คุณขึ้นเครื่องบินดูสิตอนที่นกยักษ์อยู่บนพื้นคุณก็ยังได้ยินเสียงเครื่องของเครื่องยนต์ได้ชัดเจนแต่เมื่อเครื่องบินลำเดียวกันนี้บินอยู่ในระดับความสูงเหนือ 1,700 เมตรเครื่องยนต์แทบจะไม่มีแรงผลักเพียงพอที่จะบินอยู่บนระดับความสูงนั้นๆเลยอุณหภูมิก็ยังเป็นปัญหาได้เช่นกันนะในขณะที่อุณหภูมิปกติบนพื้นดินอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสมันสามารถตกลงไปถึง -51 องศาเซลเซียสเมื่ออยู่ในเพดานบินระดับสูงและเมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงก็ส่งผลกระทบต่อความเร็วเสียงทำให้ความเร็วอากาศจริงๆต้องเข้ามามีบทบาทละในขณะที่ทั้งความเร็วเสียงและอุณหภูมิลดลงเมื่ออยู่ที่เพดานบินระดับสูงความเร็วอากาศจริงๆจะเพิ่มขึ้นเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อมันบรรจบกันเกิดเป็นความเร็วล่วงหล่นหรือสิ่งที่กัปตันเรียกว่าความเร็วขอบโลงซึ่งมันอันตรายเหมือนชื่อมันเลยล่ะถ้าเครื่องบินถึงจุดนั้นจริงๆเมื่อเครื่องบินทำการลดความเร็วจะทำให้ตกไปอยู่ในจุดที่บินช้าเกินไปแต่ถ้ากลับกันเครื่องบินเร่งความเร็วก็จะทำให้ตกลงไปในจุดที่บินเร็วเกินไปไม่มีทางไหนเลยที่ปลอดภัยเครื่องบินทุกลำมีเลขมาร์ควิกฤตที่อธิบายเกี่ยวกับความเร็วของสิ่งของที่กำลังเข้าใกล้ความเร็วเสียง
มื่อระดับความเร็วไปถึงเลขมัคนั้นเครื่องบินจะเดินทางด้วยความเร็วเหนือเสียงและสามารถทำลายกำแพงเสียงได้เครื่องบินส่วนใหญ่จะบินอยู่ที่ 70% ของระดับความเร็วเสียงหรือ 0.7 มัคถ้ามันเดินทางเร็วกว่านั้นจะทำให้เกิดคลื่นกระแทกซึ่งจะสร้างแรงต้านอากาศให้ส่วนต่างๆของเครื่องบินและอาจจะผลักหัวเครื่องบินขึ้นได้ถ้าเหตุการณ์ทุกอย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมกับความเร็วขอบโลงแล้วก็มันจะฉีกเครื่องบินของคุณเป็นชิ้นๆเลยซึ่งนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมนักบินจึงไม่บังคับเครื่องบินให้เลยอัตรามัคที่ออกแบบมาแต่ก็มีเครื่องบินบางชนิดที่ถูกออกแบบมาให้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงแต่พวกมันล้วนถูกใช้สำหรับการวิจัยและการทหารในเพดานบินระดับหนึ่งความบินมีความเร็วต่ำสุดและสูงสุดกำหนดไว้แล้วเพื่อความปลอดภัยนักบินจะบังคับเครื่องบินให้อยู่ที่ระดับความสูงประมาณ180 เมตรต่ำกว่าเพดานบินระดับสูงสุดที่ถูกกำหนดไว้แต่แม้กระนั้นบางทีก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นและกัปตันจะต้องรู้วิธีการควบคุมสถานการณ์เมื่อเครื่องบินพบเจอกับปัญหาที่กล่าวมาทั้งหมดแล้วเราลองมาคิดดูเล่นๆกันถ้าเครื่องบินพวกนี้บินในเพดานบินระดับสูงขึ้นแต่บินช้าลงซึ่งเป็นเรื่องหายากแต่เพื่อจะหาอะไรมาให้คุณเข้าใจยิ่งขึ้นลองคิดดูว่าถ้ากัปตันเล่นหมากรุกและไม่สนใจกระดานเครื่องบินจะไม่ลดความเร็วด้วยตัวมันเองนอกจากว่ามันจะเกิดปัญหาขึ้นกับคันโยกหรือใช้ไม่ได้และเริ่มลดความเร็วลงเองสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือเครื่องบินจะเตือนกัปตันด้วยคำสั่งเสียงและสัญญาณเตือนภัยหลังจากนั้นกัปตันก็จะดำเนินการทันทีในขณะที่เครื่องบินลดความเร็วลงแรงต้านอากาศจะเพิ่มขึ้นยิ่งเครื่องบินเจ็ตบินช้าเท่าไหร่มันยิ่งต้องใช้แรงผลักในการควบคุมเยอะเท่านั้นเมื่อแรงต้านอากาศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความเร็วของเครื่องบินจะทะลุระดับที่ปลอดภัยทำให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นรู้สึกถึงปัญหาทันทีตัวเครื่องบินจะเริ่มสั่นปีกจะเริ่มสูญเสียแรงยกพร้อมกับการเกิดความปั่นป่วนที่น่าตกใจกัปตันจะต้องลงมือให้เร็วพวกเขาจะต้องทำการระบุประเภทของการสูญเสียแรงยกแล้วทำให้เครื่องบินหลุดจากสถานการณ์นั้นในเวลาเดียวกันถ้าหัวเครื่องบินเอียงขึ้นพร้อมกับปีกที่อยู่ในองศาที่ต้านลมมันจะทำให้เกิดความเสียหายได้อย่างแรกพวกเขาจะต้องทำการปิดระบบการบินอัตโนมัติซึ่งจะช่วยให้เครื่องบินไม่พยายามที่จะปรับตำแหน่งเองและพวกเขาต้องทำการเอียงหัวเครื่องลงและเพิ่มแรงผลักเพื่อเป็นการช่วยเอนหัวเครื่องเมื่อมันเอียงลงจนพร้อมแล้วพวกเขาก็ยังต้องเพิ่มแรงผลักเพื่อทำให้เครื่องบินแล่นเร็วขึ้นส่วนหนึ่งของการฝึกบินของพวกเขาคือการฝึกแก้ไขสถานการณ์พวกนี้ช้าๆเพื่อป้องกันการเกิดการสูญเสียแรงยกครั้งที่2เมื่อทุกอย่างจบลงกัปตันก็จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดพวกเขาก็จะกลับมานั่งเล่นหมากรุกได้เหมือนเดิมแต่จะว่าไปการช่วยเครื่องบินในขณะที่ความเร็วของมันกำลังจะถึงความเร็วเหนือเสียงเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยซึ่งเอาจริงๆก็เกิดขึ้นทั่วไปสมมุติว่าเครื่องบินกำลังบินผ่านเทือกเขาแอลป์การเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิจะส่งผลต่อความเร็วอากาศเครื่องบินจะทำการส่งสัญญาณเตือนกัปตันเหมือนเดิมและในสถานการณ์ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะไม่ค่อยปิดระบบการบินอัตโนมัติสักเท่าไหร่หลังจากนั้นพวกเขาจะทำการลดความเร็วลงบางส่วนแต่ไม่ถึงกับลดจนอยู่นิ่งๆหรอกนะเพราะว่าความเร็วลมสามารถทำให้ตัวเครื่องสูญเสียแรงยกได้เป็นนาทีเลยล่ะดังนั้นพวกเขาจะค่อยๆเพิ่มแรงผลักขึ้นมานิดนึงแล้วค่อยพึ่งระบบเบรกทุกอย่างต้องดำเนินการอย่างช้าๆเพราะความกระทันหันอาจจะทำให้เกิดคลื่นกระแทกทำให้เครื่องบินหมุนคว้างได้หลังจากนั้นกัปตันจะต้องแน่ใจว่าเครื่องบินกำลังลดความเร็วและในขณะเดียวกันก็ต้องลดระบบเบรกลงด้วยเอาล่ะทีนี้พวกคุณก็รู้วิธีขับเครื่องบินกันแล้วอย่าเพิ่งทำเป็นเล่นไปเพดานบินระดับสูงความเร็วและความเร็วขอบโลงมีบทบาทเกี่ยวกับความปลอดภัยของพวกเรามากตอนนี้เราก็มีความเข้าใจที่ท่องแท้แล้วว่ากัปตันอาจจะช่วยชีวิตของทุกคนบนเครื่องโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำได้ยังไงเฮ้หากวันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปวิดีโอดีๆนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณนะนอกจากนี้เรายังมีวิดีโอเจ๋งๆอีกมากมายแค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวากดคลิกเข้าไปแล้วดูให้สนุกและอยู่กับเราชีวิตสดใส